จากกรุงเทพนะครับเราก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ4ชั่วโมงก็มาถึงเดนปาซาตอนนี้เราก็จะไปอยู่ที่อุบุดแล้วก็อุบุดนี่ก็เหมือนกับเป็นศูนย์กลางทางศิลปะวัฒนธรรมของบาหลีเลยสำหรับ Floral Journey ทริปนี้นี่นะครับเป็นทริปพิเศษเลยเพราะว่าเรามาตรงกับเทศกาลซึ่งพิเศษมากเป็นวันขึ้นปีใหม่ของบาหลีแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างใน 2-3 วันนี้ตามผมมาเลยครับกับสกุลนิสกุล Floral Journey บาหลี รายการเส้นทางสายดอกไม้สกุลอินทกุล Floral Journey ทริปนี้พาคุณผู้ชมเดินทางสู่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียไปรู้จักกับประเพณีและการเฉลิมฉลองเทศกาลขึ้นปีใหม่ที่มีทั้งความน่าตื่นตาตื่นใจและความสงบสุขตามแบบของชาวฮินดูที่บาหลีน่าสนใจและน่าเรียนรู้ขนาดไหนติดตามชมได้เลยค่ะจากโรงแรมนะครับตอนนี้เราก็ซ้อนท้ายน้องที่โรงแรมมานะครับเขาก็จะพาผมไปส่งที่กลางเมืองตรงวังกลางเมืองพระราชวังกลางเมืองของอุบุดเพื่อที่จะไปดูรำเลกองในคืนนี้นะครับความตั้งใจของคุณสกุลที่จะไปดูระบำเลกองของบาหลีเป็นหมันไปแล้วผิดแผนนิดนึงค่ะคุณผู้ชมเพราะคุณสกุลติดอยู่ที่ขบวนแห่ซะแล้วขบวนแห่นี้เป็นขบวนแห่ของชาวบ้านในละแวกหมู่บ้านเดียวกันโดยทุกคนจะแต่งกายอย่างสวยงามในชุดพื้นเมืองแล้วเดินแห่กันไปตามท้องถนนเพื่อไปสักการะพระผู้เป็นเจ้าที่วัดประจำหมู่บ้านหลังจากที่รูปบูชาของพระผู้เป็นเจ้านั้นได้ผ่านพิธีเมลาสติหรือพิธีพรมน้ำมนต์ที่ชายหาดหรือแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ว่ากันว่าพิธีนี้คือการชำระล้างทุกองค์ประกอบของจักรวาลทั้งจักรวาลที่มองเห็นได้และจักรวาลที่ไม่อาจมองเห็นได้ตามความเชื่อของชาวบาหลีค่ะสวัสดีครับวันนี้เราตื่นกันมาแต่เช้าเลยเดี๋ยวจะไปเที่ยวตลาดดอกไม้ของอุบุดกันตอนนี้6โมงเช้านิดๆนะครับตลาดก็คึกคักมากมีชาวบ้านขี่มอเตอร์ไซค์มาจับจ่ายซื้อของกันคึกคักทีเดียวตรงบริเวณที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ตรงนี้นะครับก็มีการจัดระเบียบโดยพนักงานที่ใส่เสื้อกั๊กสีเขียวนะครับดูเข้าท่าดีตลาดเช้าวันนี้ที่อุบุดก็คึกคักมากนะครับมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของแล้วบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณซึ่งเขาขายพวกดอกไม้บูชานะครับก็คึกคักมากทีเดียวเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขามีงานเทศกาลใหญ่แต่ละร้านก็มีเครื่องบูชาซึ่งทำจากใบมะพร้าวอ่อนทำเป็นภาชนะเอามากรีดเอามาสารเอามากลัดทำให้เป็นเครื่องบูชาที่นี่เขาเรียกว่าฉนังก็มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายกันคึกคักมากทีเดียวร้านขายฉนังเล็กๆร้านนี้นะครับก็มีเตรียมฉนังที่สวยงามไว้รอลูกค้าดอกไม้ที่ใช้ที่นี่ที่เห็นก็จะมีเป็นดอกเทียนนะครับดอกเทียนนี่ก็จะเป็นสีแดงสีชมพูสีม่วงแล้วก็มีดอกไฮเดรนเยียสีฟ้าแล้วก็มีสีเหลืองของดอกดาวเรืองแล้วก็มีสีเขียวสีแดงเนี่ยมีความหมายแทนพระพรหมส่วนสีเขียวเนี่ยนะครับก็แทนพระวิษณุสีฟ้าเนี่ยครับใช้แทนสีขาวเนี่ยไว้แทนพระศิวะนะครับก็คือใช้ดอกไม้เป็นสัญลักษณ์แทนด้วย Do you call this flower? This mitir. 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 Yes. And this flower? Paca. This flower? Paca.
This pacha. ปาจา Yes โอเคปาจาแล้วก็ตรงนี้น้องที่ขายดอกไม้อยู่ก็จะมีดอกดาวเรืองซึ่งดอกใหญ่อีก2กระจาดตรงนั้นก็จะเป็นดอกเทียนหรือดอกที่คนไทยเรียกว่าดอกเทียนบ้านอันนั้นก็จะมีสีแดงสีม่วงแล้วก็สีชมพู ทั้งหมดนี้นะครับก็ขายปนกันในราคาครึ่งกิโล 20,000 รูปีก็ตกประมาณ 45 บาท ชาวบ้านก็จะเอาไปใส่ในชะนัง แล้วก็นำไปบูชาพระผู้เป็นเจ้า ตรงนี้นะครับเป็นร้านที่เปิดท้ายขายของกันเลย เมื่อกี้สอบถามคุณแม่ค้านะครับ ว่าอันนี้สีเขียวอ่อนนี้ซึ่งเป็นใบมะพร้าวอ่อนนี้เขาเรียกว่าบูซุงส่วนอันนี้สเลปันสเลเปิลนะครับอันนี้เป็นสเลเปิลแล้วก็อันนี้ก็เป็นบูซุงซึ่งเป็นใบมะพร้าวอ่อน ซึ่งชาวบาหลีนำมาใช้ประกอบเป็นภาชนะเพื่อใส่เครื่องบูชาและขนาดเล็กนี่นะครับก็ราคาหมื่นรูปีแล้วอันนี้ก็ 25,000 รูปี อันนี้ก็ตกประมาณ50 บาทส่วนตรงนั้นก็ประมาณสัก15 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขับรถผ่านไปผ่านมาตามแถวชนบทของบาหลี แล้วก็เห็นต้นมะพร้าวยอดมีใบแหว่งๆบ้าง นี่แหละครับคือเหตุผลเพราะว่าเขานำมาตัดแล้วก็ใช้ประกอบเป็นภาชนะที่เรียกว่าชะนังนะครับไว้บูชาพระเป็นเจ้าHow much is this? Di 20. ก็ราคานะครับเมื่อกี้ถามไปตรงนี้บอกว่า 20,000 รูปีก็ตกประมาณ 45 บาทนะครับ แล้วก็แม่ค้าก็บอกว่า I do not speak English Ya. How many pieces in one? Sekat aku datang. 50 pieces for the offering. โอเค 50 pieces มี 50 ชิ้น อันนี้ก็เป็นจานังเอาไปไว้เป็นที่ไปใส่เป็นเครื่องบูชา แล้วก็เอาไปใส่ดอกไม้ เครื่องบูชาพระผู้เป็นเจ้า Ini 80 ada dos. ร้านนี้ก็เห็นมากี่ครั้งก็เห็นขายตรงนี้ประจำแล้วก็ขายดีมาก lagi. ชาวบาหลีนะครับก็จะนำชะนังที่แม่ค้ากำลังทำอยู่ข้างหลังนี้นะครับ ไปบูชาพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาดอกไม้แต่ละสีก็จะเป็นสัญลักษณ์แทนพระผู้เป็นเจ้าต่างพระองค์กันไปคำถามในตอนนี้ก็คือว่าสีของดอกไม้สีไหนแทนพระผู้เป็นเจ้าพระองค์ไหนใครทราบคำตอบแล้วก็อินบ็อกซ์ลงมาได้เลยตอบผิดตอบถูกไม่เป็นไรตอบให้ถูกใจสกุลก็แล้วกันตลาดที่นี่นะครับก็จะมีขายปะปนกันไปไม่ว่าจะเป็นพืชผักแล้วก็มีพวกขนมเค้กพวกขนมอบต่างๆซึ่งเขานำไปเป็นส่วนหนึ่งในเครื่องบูชาแล้วก็จะมีคล้ายๆกับที่บ้านเราคือข้าวเหนียวตอนนี้เราก็อยู่ในวัดที่อยู่หน้าตลาดนะครับ แล้วก็ตอนเช้าอย่างนี้ก็แม่ค้าก็จะพากันมาสักการะบูชาพระผู้เป็นเจ้าเพื่อขอพรให้การทำมาค้าขายในวันนี้เจริญรุ่งเรือง
The What is work- this? We call pembersihan. The whole set? No, this only two- this. the two yeah. square. Yeah, How do you call again? pembersihan, bersihan, like Bersihan. yeah. Like cleansing, like clean up, like clean up the nature, the world. So this is special day? Yeah. I see. Yes. But this is not for Nyepi only Nyepi. Like Purnama, full moon, Ah, you do like this also. the big day. Mhm. Every full moon? Every full moon. I see. So every full moon, big ceremonial day. Big ceremonial. In addition to the Chanang, Yeah. so you have This is the basic canang, the very basic in Bali. This one, the small square, and this is if you like this, make it like this, and put in this here. We call pembersihan. So that's for special day only, like for the full moon. Like if you have a big offering at your temple, houses temple, you must make like this one. Oh, very cool. Okay. เมื่อสักครู่นี้คุณศรีบอกว่าเซตสักการะของที่โรงแรมที่เธอเป็นเจ้าของเนี่ยนะครับก็มีการสักการะทุกวันแล้วถ้าไม่ใช่ศรีมาทำการสักการะบูชาเองก็จะเป็นผู้จัดการของโรงแรมซึ่งการทำบูชาการสักการะในแต่ละวันเนี่ยใช้เวลาไม่ต่ำกว่า1ชั่วโมงแล้วก็มีชุดสักการะประมาณ50ชุดด้วยกันเพื่อสักการะทั้งเทพเจ้าทั้งพูดผีทั้งเทพารักษ์ทั้งผีบ้านผีเรือนในลักษณะอย่างนั้นนะครับแล้วก็เขาก็มีความเชื่อว่ารอบๆตัวเราเนี่ยมีโลกซ้อนอยู่ด้วยกันถึง3โลกด้วยกันก็คือโลกของพระผู้เป็นเจ้าโลกของมนุษย์ซึ่งอยู่ตรงกลางแล้วก็โลกของพูดผีการที่จะให้เรามีความมั่งคั่งสมบูรณ์อยู่ดีกินดีมีความสุขแล้วก็จะต้องทำให้อำนาจของทั้งสองโลกที่อยู่ที่ขนาบโลกของมนุษย์อยู่ทั้งด้านบนและด้านล่างนั้นอยู่ในความสมดุลกันและชาวบาหลีทำได้โดยการถวายเครื่องสักการะตอนนี้ผู้คนก็มารอชมขบวนแห่โอกของอุบุตนะครับก็อีกสักครู่หนึ่งขบวนแห่โอกซึ่งถือว่าเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของชาวบาหลีเป็นการที่จะปัดเป่าความชั่วร้ายความไม่ดีไม่งามซึ่งเกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาให้ผ่านพ้นไปตอนนี้มีมาแล้วหนึ่งนะครับ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของเทศกาลเย็บปี้การเฉลิมฉลองวันสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่วันเย็บปี้หรือวันแห่งความเงียบสงบนั่นเองค่ะหุ่นยักษ์ที่เราเห็นมีชื่อว่าโอโก้ค่ะคุณผู้ชมหุ่นโอโก้คือหุ่นรูปปีศาจที่มีรูปร่างหน้าตาดุดันน่ากลัวเป็นสัญลักษณ์แทนพูดผีและความชั่วร้ายข้างในเป็นโครงไม้ไผ่ทำจากวัสดุธรรมชาติมีความสูง 3-4 เมตรแต่ละหมู่บ้านจะทำหุ่นโอโก้หมู่บ้านละ1ตัวโดยการรวมกลุ่มของเยาวชนในหมู่บ้านนั้นๆอันเป็นการเสริมสร้างพลังของชุมชนได้เป็นอย่างดีในช่วงที่มีขบวนแห่โอโก้ผู้คนก็จะออกมาร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนานรื่นเริงพอถึงเวลาเที่ยงคืนทุกคนก็จะแยกย้ายกลับบ้านเพื่อเตรียมความพร้อมสู่วันเย็บปี้หรือวันแห่งความเงียบสงบนั่นเองค่ะตัวอุปกรณ์ที่ชาวบาหลีประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนของมลพิษทั้งของทางร่างกายและจิตใจรวมทั้งสิ่งปฏิกูลต่างๆที่มนุษย์กระทำต่อสภาพแวดล้อมและโลกใบนี้เมื่อการแห่เสร็จสิ้นลงแล้วชาวบาหลีก็จะนำตัวอุปกรณ์เหล่านั้นไปเผาเพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนการชำระล้างจิตใจและร่างกายรวมทั้งเป็นการทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมให้กลับมาสะอาดสว่างสงบและสวยงามอีกครั้ง
Iya, terima kasih มัน juga ก็ kepada para อิน penonton. เทนส์มาก ทั้งเสียงดนตรี ทั้งหุ่นโอโก้ที่มาเป็นมันไม่ใช่พาเหรดมันเป็นการแสดงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่หลังนักดนตรี ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายของ Mohon ปี tetap untuk berada ไม่ di มี Puncak พ Charles ลุ Butter karena ไม่มีการ penampilan เฉลิมฉ terakhir ลอง dari นอกจากขบวนแห่โอโก้นี้ Ladies and และพรุ่ง gentlemen, นี้ our ก็ last คือ performer วัน for tonight แห่งความ is getting เงียบส ready. งบถือว่าเป็นวันปีใหม่ของคนบาหลี อย่าลืมกันนะคะคุณผู้ชม เรามีของรางวัลสำหรับผู้โชคดี 5 ท่าน เพื่อร่วมสนุกตอบคำถาม ลุ้นรับของรางวัลจากเกาะบาหลีสำหรับใครที่รู้คำตอบแล้ว ให้ส่งคำตอบเข้ามาในอินบ็อกซ์แฟนเพจ The Museum of Floral Culture ตามลิงก์ข้างล่างได้เลยค่ะคำตอบไหนที่โดนใจคุณสกุล ก็รอรับของรางวัลกันที่บ้านได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าชอบรายการสกุล Floral Journey อยากจะให้พาไปไหน ก็บอกได้นะครับ บอกลงมาในอินบ็อกซ์ข้างล่างได้เลยครับ ในตอนต่อไป ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับการเฉลิมฉลองเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ว่า ชาวบาหลีเขามีธรรมเนียมอะไรอีกบ้าง มีความสำคัญกับชาวบาหลียังไง และเกี่ยวข้องกับงานดอกไม้สดอย่างไร บอกก่อนเลยนะครับว่าน่าสนใจมากๆ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ติดตามชมรายการเส้นทางสายดอกไม้ สกุลอินทกุล Floral Journey บาหลีได้ในตอนต่อไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับรายการสกุลอินทกุล Floral Journey ด้วยนะคะ